ดูน้ำน้องค่ะน้องน้ำเยอะมาก It's very juicy เปรี้ยวแล้วค่ะ อร่อย It's already sour for 10 days and it's very goodเลิศเห็นไหมสูตรนี้อร่อยค่ะ ขอบคุณพี่ซอมากนะคะสไปเกาหลีนะคะ Daughter in law by Korea นะคะ ช่องของพี่ซอนะคะสไปเกาหลีจ้า
see. อุ๊ยวันนี้วันที่4ลองดูข้างในสิยังไม่เปรี้ยวเลยค่ะต่อไปนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะกิมจิของเรานะคะก็หมักเป็นเวลากี่วันแล้วเนี่ยประมาณ10 วันได้แล้วค่ะ so right now this is the kimchi that I ferment around 10 days and let's open it up and see how it goes okay นี่นะคะกิมจิเราก็สวมถุงมือก่อนเนาะสวมถุงมือก่อนนะคะ wear the gloves please because the kimchi pepper is very red I don't want it's gonna be ถุงมือติดข้างไม่เป็นไรนะคะ so I don't want your hand to be so like red so let's get started นี่นะคะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ก่อน เดี๋ยวค่อยคลีนนะคะเพราะว่าดูน้ำน้องค่ะน้องน้ำเยอะมาก It's very juicy so I did 1 kilogram of the Napa cabbage so สูตรนี้นะคะ1 กิโลนะคะแล้วก็นี่จะเอาไปแบ่งเพื่อนๆด้วยนะคะก็จะเอามาตัดก่อนเนาะ Oh my god เอาออกมาตัดเลยอ้าวก็หั่นเป็นชิ้นๆเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอชิมรสก่อนนะเปรี้ยวแล้วค่ะอร่อย It's already sour for 10 days and it's very good so how to keep it you should airproof container like this and keep in the fridge I think it's a better way ก็วิธีเก็บรักษานะคะเราก็ใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะแล้วก็ใส่คอนเทนเนอร์เนาะที่มันแน่นหน่อยแน่เลิศแต่ละคนงานก็จะเป็นงานเลอะๆหน่อยนะคะเอาไปจ้านะเดี๋ยวมาดูเมนูต่อไปนะคะว่าเมนูที่ทำกับกิมจิที่เราทำเองที่บ้านนะคะจะเป็นอะไรนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ stay tuned นะคะว่าเราจะมีวิดีโออะไรดีแต่ว่ามีแน่นอนหมูย่างเกาหลีพูดถึงน้ำลายสอเลยโอเค so this is the end of this video I have to clean it up for this messy and let's stay tuned for the coming up video what I am gonna cook with homemade kimchi that I made and thank you for coming by and feel free to follow me for the recipe it's very good tasty of course and stay tuned for my upcoming up video what am I going to cook with the homemade kimchi here and thank you for watching my video see you again next time bye โอเคค่ะพอดีว่าแบตหมดกล้องแบตหมดถุงมือกลับด้านใส่ยากใส่เย็นเหลือเกิน